กโทกับพ่อผู้หัวหน้าวงยังดีใจพองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสามบ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลัง